but this will allow me to control it. สวัสดีค่ะวันนี้ก่อนจะไปทำเมนเควสเราจะแวะไปทำเควสพิเศษของเซบาสเตียนซึ่งถือเป็นเควสสำคัญที่สุดของเขาคนก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะก่อนจะไปห้องแมทแชมเบอร์เพื่อเริ่มทำบททดสอบของอาจารย์ราคาจะได้รับจดหมายจากออมินิสเขาบอกว่าแอนเป็นกังวลมากเพราะตอนแรกเซบาสเตียนสัญญากับแอนว่าออมินิสจะไปสุสานด้วยแต่ตอนนี้เซบาสเตียนเร่งให้แอนไปเดิมที่ออมินิสเดี๋ยวนี้แถมเซบาสเตียนก็ดูแปลกๆไม่เป็นตัวของตัวเองและขอให้เรามาที่สุสานด่วนที่สุดเราคิดว่าเควสนี้น่าจะเป็นไคลแม็กซ์ของเควสพิเศษของเซบาสเตียนแล้วดังนั้นเราจะทำเควสนี้กันก่อนเลยนะคะSebastian has gone too far. เมื่อเราไปถึงแอนบอกว่าเซบาสเตียนถลำลึกเกินกว่าที่เธอจะรับได้แล้ว Wait, Anne, please. Ominous. เพราะเขาไม่กลัวที่จะทำให้หมู่บ้านและทุกคนเป็นอันตรายเพียงแค่ใช้ของตกทอดซึ่งอาจมีโอกาสรักษาแอนได้เท่านั้นเธอยังฝากให้ออมินิสช่วยเซบาสเตียนด้วยก่อนที่จะจากไปออมินิสบอกว่าเซบาสเตียนอยู่ในสุสานแล้วและเขาแปลกใจที่เราไม่ได้อยู่ด้วยเราพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ออมินิสดูผิดหวังที่เราเคยสัญญาว่าจะดูไม่ให้เซบาสเตียนถลำลึกไปกว่านี้แต่ตอนนี้เซบาสเตียนกูไม่กลับแล้วเราเลือกที่จะขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นออมินิสบอกว่าเขาจะเข้าไปอยู่เซบาสเตียนเพราะสุสานเต็มไปด้วยอินเฟอร์ไรเรางงว่าเกิดอะไรขึ้นและหลังจากนั้นเราก็ต้องตามออมินิสเข้าไปในสุสานนะคะเราเองก็จำได้ว่าครั้งนั้นที่เรามาสุสานเต็มไปด้วยแมงมุมออมินิสบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เขากับแอนมาถึงเซบาสเตียนอยู่ในห้องโถงใหญ่แต่อย่างที่ออมินิสบอกไปก่อนหน้าในสุสานมีอินฟราเต็มไปหมดเลยพอมาถึงห้องโถงใหญ่เซบาสเตียนไม่อยู่แล้วแล้วก็ใช้ในเพจที่อยู่ข้างบนสู้จากข้างบนไปเลยนะคะจะได้ชนะง่ายกว่าเมื่อชนะแล้วออมินิสนึกได้ว่าแอนต้องไม่ฟ้องโซโลมอนแน่ๆเพราะตอนที่แอนเห็นอินฟราไลครั้งแรกเธอคิดว่าเซบาสเตียนถูกโจมตีแต่เขาบอกเธอว่าเขารู้วิธีใช้ของตกทอดแล้วเราคิดว่าเขาสร้างอินฟราไลแต่ออมินิสบอกว่าการสร้างยากเกินไปแต่เขาสามารถใช้ของตกทอดในการควบคุมอินฟราไลได้ระหว่างที่ออมินิสกับแอนช่วยกันสร้างที่กั้นกันไม่ให้อินฟราไลออกไปข้างนอกนั้นเซบาสเตียนก็เอาแต่พูดเรื่องรักษาแอนเรารู้ว่าโซโลมอนจะไปหาศาสตราจารย์แบ็คแน่ๆออมินิสจึงชิงจะกลับไปที่ฮอกวอตส์ก่อนเพื่อจูงใจแบล็กว่าโซโลมอนกับเซบาสเตียนแค่ทะเลาะกันเท่านั้นอ้าวออมินิสทิ้งเรากลางทางแบบนี้ได้ไงแล้วก็ไปต่อซึ่งต้องสู้กับอินฟราไลเยอะมากบางทีแวบไปอีกห้องกลับมาอีกทีห้องเดิมก็อินฟราไลงอกขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆจนมาถึงห้องที่เราจะมองเห็นเซบาสเตียนไกลๆแล้วก็ต้องใช้โครงกระดูกตั้งเป็นบันไดเพื่อขึ้นไปหาเซบาสเตียนเขาบอกว่าเขาพยายามหาทางช่วยเอาเวทมนต์สายมืดออกจากแอนแต่เขาสามารถใช้ของตกทอดควบคุมเวทมนต์ช็อตมืดได้เหมือนกับที่เขาควบคุมอินเฟอร์ไลเราบอกกับเซบาสเตียนว่าเขาไม่ได้ควบคุมพวกมันเลยเพราะเราต้องสู้มาตลอดทางทันใดนั้นโซโลมอนก็โผล่มาก่อนที่จะดึงของตกทอดออกจากมือเซบาสเตียนไปทำลายทิ้งตอนนี้เซบาสเตียนจึงกดมาและล่าคาถาใส่โซโลมอนกลายเป็นว่าเราต้องสู้กับโซโลมอนเพื่อป้องกันตัวเองเฉยเลยนะคะคือจริงๆเราก็พยายามสู้กับอินฟราเป็นพร้อมกันด้วยแต่โซโลมอนยิงเราเละเลยสู้มาสักพักเราถึงรู้สึกว่าตราบใดที่โซโลมอนยังอยู่อินฟราก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นเราควรโฟกัสการสู้กับโซโลมอนมากกว่านะคะพอเราสู้จนชนะแล้วก็จะตัดเข้าคัสซีนที่เซบาสเตียนยังไล่คาถาใส่โซโลมอนไม่หยุดโซโลมอนบอกว่ายังไงเราก็ไม่มีทางรักษาแอนได้แต่เซบาสเตียนยังไม่ยอมและใช้คำสัตย์พิฆาตว่าได้เคดาว่าใส่โซโลมอนสังหารเลยนะคะ
เอาจริงๆเราอึ้งอยู่คือใช้คาถาอื่นก็ได้ไหมอะYou've made your choice. Oh, Anne. What have you done? อย่างที่เห็นนะคะแอนก็เข้ามาจัดการเซบาสเตียนอินฟลายรวมทั้งตำราอาคมก่อนจะพาศพโซโลมอนออกไป I must get out of here. ตอนนี้เราก็ต้องรีบวิ่งตามเซบาสเตียนไป Wait! เซบาสเตียนก็ดูไปแล้วล่ะค่ะเอาแต่พูดว่าแอนไม่รอดแน่ๆโซโลมอนไม่เคยช่วยพวก You เราเล saw ย him, didn't you? He was going to ruin her life. He คือตอนนี้ก็ attacked พูดอ us. อกมา108เหตุผลว่าทำไมเขาต้อง I ใช้คำ had สาป to พิ use the ฆาต killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it, เอาจริงๆเราเลือกตอบได้ว่าคำสาปนี้เป็นสิ่งที่คนควรรู้หรือไม่ซึ่งรอบแรกเราตอบว่าไม่มีใครควรรู้นะคะซึ่งพอเราบอกว่าเขาถลำลึกเกินไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดอะไรไม่ออกแล้วก็จบบทสนท I นาไป need เล to ย find Ominous. เขาต้องการไปหาออมินิสเดี๋ยวนี้และขอให้เราพบภายหลังในอันเดอร์ครอป Let's meet later at the Undercroft. All right? If เรา I เองก็ hadn't เสียดาย known อยาก how เรียน to คาถา cast ทั้ง it, หมดเราเลยตัดสินใจเล่นใหม่และบอกว่าคนควรรู้คำสาปพิฆาตแทนซึ่งเราก็ยอมรับว่าโซโลมอนโจมตีเราก่อนแล้วไม่มีทางเลือกและซาบาสเตียนกล้าหาญและเป็นห่วงแอนมากกว่าโซโลมอน I knew you'd understand. เพื่อนอวยเพื่อนแบบนี้ก็ไม่ไหว I นะ did คะ do the right thing. อันนี้จริงๆแล้วว่าเซบาสเตียนทำเกินไปมากเลย if I knew how. สุดท้ายเขาก็เสนอให้จะสอนเราแล้วก็เรียนไปนะคะคราวนี้เราก็มีคาถาในเกมครบทุกอันแล้วพอเช็คอีกทีเราจะมีเควสต่อเนื่องของเซบาสเตียนให้ไปหาเขาที่อันเดอร์ครอฟต่อเลยจังหวะเราไปหาเซบาสเตียนเราบังเอิญเดินผ่านประตูที่มีสัญลักษณ์เควสอยู่พอเราเข้าไปดูมันคือวิชาประวัติศาสตร์เวทมนต์ถ้าจำจากหนังสือได้แฮร์รี่บอกว่าวิชานี้น่าเบื่อมากๆเลยนะคะเราเลยลองกดเล่นดูซึ่งมันก็น่าเบื่อจริงๆและยาวมากเริ่มจากศาสตราจารย์บิลเลคเชอร์เรื่องการปฏิวัติกอบลินอย่างยาวเลยนะคะขนาดออมนิสยังหลับ But more specifically, we will address the devastating เราสามารถกดให้ตัวละครพยายามตื่นหรือจะปล่อยให้หลับไปเลยก็ได้มั้งคะ industry. จากนั้นเขาจะพาเราออกไปข้างนอกเพื่อหาฟิลไกด์เพจ2 อันเรายังสามารถคุยกับมาดามโคกาว่าเรื่องที่เธอมาทำงานกับฮอกวอตส์ซึ่งเธอบอกว่าหลังจากการคัดตัวที่มีปัญหาเธอก็ทำงานให้กระทรวงเวทมนต์ของญี่ปุ่นที่ระหว่างนั้นเธอได้มีโอกาสทำงานร่วมกับศาสตราจารย์วิสลีย์ที่ทำงานเป็นผู้ถอดคำสั่งให้กระทรวงเวทมนต์อังกฤษหลายปีต่อมาวิสลีย์ส่งจดหมายมาหาเธอด้วยตำแหน่งอาจารย์วิชาสอนบินถึงแม้จะมีปัญหากับทีมเทนคุกแต่เธอก็ยังชอบการบินและเก็บไว้เป็นบทเรียนนะคะ คราวนี้กลับไปที่อันเดอร์คอฟกันดีกว่าออมนิสบอกว่าแอนเศร้ามากเพราะต้องฝังโซโลมอนตามลำพัง Alone. I did it for her. Sebastian. เขายังบอกว่าแอนทำใจไม่ได้ให้จะส่งตัวเซบาสเตียนไปให้ทางการ What? เซบาสเตียนก็ดูช็อกนิดนึง She นะคะ saw what happened. ออมนิสขอให้เซบาสเตียนลองคิดไต่ตรองดู Did you hear that? เมื่อเราคุยกับเขาเซบาสเตียนก็ยังยืนยันว่าเขาไม่อยากทำร้ายโซโลมอนและไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้ได้ I ยังไง can't believe he's gone. เขาคิดว่าเขาไม่สามารถไปไหนได้เพราะแอนต้องการเขาและเขาขอร้องให้เราคุยกับออมนิส You can talk to Ominous. Thank you. ซึ่งเมื่อเราตอบว่าเราจะช่วยเขาก็ขอบคุณและบอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ดี No ไม่ว่าอะไร matter จะ what เกิดขึ้น happens ก็ดี from ใจที่เรา here, เจอกับเรานะคะ I'm glad we met. After I last saw you, ตอน I นี้ went ก็ต้องไป straight หา to ออมนิส Hogwarts. Before I had เขา time บอกว่า to เขา talk to ยังไม่ Black, ทัน I ไปหา had แบล็กก็ได้ Anne. ยินข่าวจากแอน I เมื่อกลับ rushed มา to ที่เฟล Velcroft คอป and ก็เห็น found เธออยู่ her กับศพ with ของ some โซโลมอนอย่างเศร้าซ้อย She was beside herself with grief. ในแง่หนึ่งเธอก็อยากให้เซบาสเตียนรับโทษชดใช้ความผิด อีกด้านเธอก็ทำใจแจ้งจับเขาไม่ได้
ออมมินิสเองก็ไม่อยากเชิญเซบาสเตียนแต่ก็ไม่มีทางเลือกซึ่งกลายเป็นว่าหน้าที่ตกมาเป็นของเรานะคะแน่นอนว่าเราอยากจะแจ้งจับเซบาสเตียนแต่เรากลัวว่าเราจะพลาดอะไรบางอย่างในเกมไปหรือเปล่าถ้าขาดเซบาสเตียนในเกมเราจึงตัดสินใจเลือกไม่แจ้งจับเขานะคะแล้วบอกออมมินิสว่าเรามีทางเลือกแจ้งจับเขาตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์เซบาสเตียนเองก็เสียใจมากและเขาไม่น่าจะทำเช่นนี้อีกออมมินิสไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่เราบอกให้เขาคิดถึงแอนเพราะนอกจากสุขภาพของเธอแล้วแอนเพิ่งเสียโซโลมอนไปเราไม่ควรให้เธอเสียบาสเตียนไปอีกคน Omnis ก็ยอมรับว่าเราพูดถูก Perhaps you're right. ถึงแม้เซบาสเตียนสมควรได้รับโทษแต่ถ้าเราแจ้งจับเขาก็เหมือนลงโทษแอนไปด้วยแล้วหวังว่าพวกเราตัดสินใจถูกต้องซึ่งเขาจะได้พูดกับแอนให้เราคิดว่าออมนิสนี่เป็นคนดีจริงๆนะคะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเซบาสเตียนและคำสาปพิฆาตคราวหน้าเราจะกลับไปเล่นบททดสอบของบาคากันต่อพบกันใหม่คราวหน้านะคะขอบคุณค่ะ